ครับผมตอนนี้ก็ต่อสายไฟนะครับผมเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้เปิดสวิตช์อยู่นะครับสวิตช์ ACC ทำงานนะครับผมปิดดับนะครับผมปิดดับนะครับรุ่นนี้มันเป็นรุ่นเก่าๆนะครับผมไม่เปิดบติติดละก็ที่จริงอันนี้ผมเอามาทดลองใช้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมจะเปลี่ยนอันใหม่อยู่ผมสั่งมาไว้ละไปประมูลในกลุ่มประมูลเครื่องเสียงมานะครับผมถ้าใครอยากได้ของถูกก็ในกลุ่มนั้นแล้วกันนะครับผมไม่ระบุว่าประมูลเครื่องเสียงกลุ่มไหนชื่ออะไรนะครับผมแต่ทุกกลุ่มถูกหมดนะครับผมขณะนี้แสดงว่าเสียงลำโพงน่าจะมาแล้วนะครับผมนี่ผลต่อไปก็มีนี่นะครับกาวนะฮะสีดำกาวก็ลงกาวด้วยกันนะครับมีไฟ ACC นะครับผมที่ผมบอกว่ามันที่จริงมันต้องเป็นสายแดงแต่เป็นสายเหลืองนะครับแล้วก็ไหนกว่านี่ไฟแบตเตอรี่นะครับผมนี่ก็เป็นชุดสายลำโพงต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมเอาลำโพงมาใส่จะได้ฟังเสียงกันนะครับก็นี่แหละครับ